ครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับพอดีแหกกฎ4 เรื่องครับไซโลแล้วเบนซ์พามาโดนครับวันนี้แหกตัวเรื่อยเลยนะตัวอย่างนะครับเห็นจากวิดีโอแล้วไม่ต้องส่งครับวัดอย่างเดียวเลยนี่ครับสีเหลืองครับไซโลครับโอเคครับเยี่ยมครับขอบคุณครับ